나 꿈꿨도 귀신 꿈꿨도 แปลว่าเราฝันนะ ครับ ฝันนะ จริงๆจริงๆเขาบอกว่าฝันอ่ะ이렇게 ฝันนายอ่ะ โอเคครับ มันต้องอย่างนี้ดิมันต้องอย่างนี้ดิและนี่คือของที่เอลไทยอยากจะมอบ 이게 ให้กับคุณ 바로 มันคือ เปิดได้เลยเปิดได้เลย 열어주세요. 아, 저는 진짜 뭐가 튀어나와가지고 เมื่อกี้เขาตกใจมากจริง